นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปพบกับความสวยงามและอลังการของ Grand Teton National Park ค่ะคือ Grand Teton เนี่ยเป็น National Park ที่อยู่ติดกับ Yellowstone National Park เลยทำให้ Grand Teton นะคะเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวที่ Yellowstone ด้วยค่ะเอกลักษณ์ของ Grand Teton ที่เราเห็นกันบ่อยๆเลยก็คือตัวทิวเขาที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้เลยเนี่ยทิวเขาด้านบนนะคะก็จะมีเกลเชียร์หรือว่าธารน้ำแข็งที่ทำให้ทิวเขาที่นี่มีความแตกต่างจากทุกที่ในประเทศอเมริกาเลยค่ะและที่สำคัญก็คือตัวแกรนด์ทีทันนะคะยังเป็นบ้านของกวางมูสด้วยค่ะวันนี้นะคะก็จะพาเพื่อนๆไปดูทั้งทิวเขาที่แกรนด์ทีทันแล้วก็มูสแฟมิลี่ที่อาศัยอยู่ในทีทันด้วยค่ะไปกันนะคะก็คือ Hermitage Point ค่ะที่นี่เนี่ยเราสามารถมองเห็นแจ็คสันเลคที่มีขนาดใหญ่และมีความสวยงามมากๆเลยด้านหลังของเลคนะคะเรามองเห็นตัวทิวเขาที่เพิ่งพูดถึงไปเมื่อกี้ซึ่งเราเรียกว่า Canyons of Teton Range ค่ะความโชคดีของเราในวันนี้ก็คือตอนที่เรามาถึงเนี้ยฝนหยุดตกพอดีค่ะทำให้ฟ้าเริ่มเปิดออกแล้วพอแสงแดดส่องลงมาก็ทำให้เห็นแสงอย่างที่เห็นในภาพเลยค่ะตอนที่เรามาถึงที่ทีทันนะคะก็คือมันเป็นช่วงเย็นมากแหละเพราะเราเดินทางมาจากที่ Yellowstone เราก็เลยไปพักกันที่ Teton Village ก่อนค่ะและในวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราก็ไป grab ของกินเล็กๆน้อยๆในตอนเช้านะคะและเราก็เริ่มไปที่ Snake River Overlook เป็นที่แรกของวันต่อไปเลยค่ะ Snake River จะมีความคดเคี้ยวที่คล้ายๆกับงูนะคะแล้วก็ตัวแม่น้ำเนี่ยจะผ่านตรงกลางของ Grand Teton ตั้งแต่เริ่มต้นทางเข้าจนถึงทางออกของ Grand Teton เลยค่ะที่ต่อไปนะคะเราไปกันที่ Schwabacher Landing ค่ะที่นี่นะมีคนออกเสียงกันหลากหลายมากยกตัวอย่างเช่น Schwabacher นะคะหรือว่า Schwabacher ก็มีที่นี่เนี่ยมีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของแสงแรกของวันหรือว่าตอนพระอาทิตย์ขึ้นค่ะเพราะว่าตัวทิวเขาเนี้ยจะมาสะท้อนกับน้ำด้านล่างแล้วก็มีความสวยงามมากๆแต่เนื่องมาจากว่าจะต้องไปถึงที่นี่ตั้งแต่ประมาณ 4:30 นนะคะเราก็ไม่ตื่นค่ะก็เลยไม่ได้ไปถ่ายรูปในตอนนั้นนะคะแล้วเราก็เลยไปช่วงสายๆของวันแทนแต่ก็อยากบอกว่าสวยงามไม่แพ้กับตอนพระอาทิตย์ขึ้นเลยค่ะสองที่ที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบประวัติศาสตร์ก็คือตัว Mountain Barn หรือว่ายุ้งฉางนะคะแล้วก็ตัว Chapel Transfiguration ซึ่งก็เป็นโบสถ์ที่เขาอนุรักษ์โครงสร้างเอาไว้ค่ะทั้งสองที่นี้เนี่ยจะมีแบ็กกราวด์ด้านหลังเป็นทิวเขาของ Teton Range ค่ะทำให้คนนิยมที่จะไปถ่ายรูปตลอดทั้งวันเลยค่ะออกมาจาก Chapel นะคะเราก็ไปแวะกันที่ Taggart Lake Trail ค่ะตรงนั้นเนี่ยจะเป็นการไฮกิ้งเพื่อที่จะเดินเข้าไปดูตัว Taggart Lake ค่ะแต่ว่าเราไม่ได้เข้าไปจนถึงเลคนะคะเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้มีเวลาเยอะมากก็เลยไปดูแค่ตัวน้ำตกที่อยู่รอบๆเลคค่ะหลังจากออกมาจาก Taggart Lake นะคะเราก็ตรงกันไปที่เจนนี่เลคเลยค่ะเจนนี่เลคเนี่ยเป็นเลคที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในแกรนด์ทีทันแล้วก็เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวมากๆที่เจนนี่เลคนะคะยังสามารถนั่งเรือข้ามฝั่งเพื่อจะไปดู Hidden Fall หรือว่าตัวน้ำตกได้ด้วยนะคะไม่ต้องจองตั๋วล่วงหน้านะคะสามารถไปซื้อตั๋วตรงนั้นได้เลยอยากบอกว่าเจนนี่เลคเนี่ยมีประวัติศาสตร์อันยาวนานมากเพราะว่าเกิดจากการกัดเซาะของตัวธารน้ำแข็งค่ะใช้เวลาร่วมหลายปีนะคะทำให้เกิดเป็นแอเรียที่มีขนาดใหญ่จนกลายเป็นทะเลสาบค่ะคนที่ค้นพบเจนนี่เลคเนี่ยจริงๆเป็นทีมนะคะแล้วในทีมนั้นมีผู้ช่วยที่ชื่อว่าเจนนี่ค่ะเขาก็เลยตั้งชื่อให้เกียรติกับคุณเจนนี่ก็เลยเรียกว่าเจนนี่เลคค่ะทุกคนนอกจากนี้เนี่ยที่เจนนี่เลคนะคะก็ยังมีแอเรียที่สามารถลงไปเล่นน้ำได้ด้วยค่ะเราก็เห็นเด็กลงไปเล่นกันมากมายเราก็เลยอยากจะลองลงไปจุ่มน้ำด้วยค่ะแต่ปรากฏว่าคือหนาวมากค่ะทุกคนคือน้ำมันเย็นมากจริงๆจนกระทั่ง
เป็นตะคริวเลยค่ะชาแบบเป็นตะคริวสนุกใหญ่เป็นตะคริวแล้วออกมาจากที่เจนนี่เลกนิดนึงนะคะเราจะสามารถไปที่เจนนี่เลกโอเวอร์ลุคเพื่อที่จะไปดูความสวยงามของเจนนี่เลกในอีกมุมมองหนึ่งได้ด้วยค่ะแต่ตอนที่เราไปก็คือฝนกำลังตกเลยซึ่งก็ให้ความรู้สึกแบบโรแมนติกขึ้นมาออกมาจากเจนนี่เลกนะคะก็คิดว่าจะไปปฏิบัติมิชชั่นตามหามูสค่ะแต่ว่ามูสเนี่ยจะออกมาหลังช่วงพระอาทิตย์ตกหรือว่าใกล้พระอาทิตย์ตกนะคะซึ่งตอนนั้นยังไม่ถึงเวลาเราก็เลยไปดูความสวยงามของทีทันที่แจ็คสันพอยต์โอเวอร์ลุคก่อนค่ะซึ่งตรงนั้นก็จะเห็นจากในภาพเลยว่าเราเห็นทั้งตัวทีทันเรนจ์รวมไปถึงตัวแจ็คสันเลคด้วยค่ะปฏิบัติการตามหามูสของเรานะคะเริ่มต้นกันที่คริสตินพอนค่ะไปถึงคริสตินพอนค่ะไม่เจออะไรเลยยกเว้นตัวกราฟแคโรหรือว่ากระรอกดินนะคะเราก็เลยไปกันต่อที่ออกซ์โบเบนค่ะที่ออกซ์โบเบนก็คือสวยมากจริงๆแต่ว่าพอใช้กล้องส่องทางไกลอะไรไปนะคะก็เจอแค่ตัวเอลประมาณ 2-3 ตัวนะคะก็ไม่เจอมูสอีกเช่นเดิมค่ะก็เลยไปที่สุดท้ายนะคะซึ่งก็คือตัว Cross Country ค่ะไปถึงตรงนั้นเนี่ยตอนแรกมันจะเป็นถนนยาวๆนะคะแล้วก็มีบ้านคนอยู่ด้วยก็คิดว่าสงสัยมีบ้านคนเนี่ยต้องไม่เจอตัวมูสแน่ๆเลยแต่ว่าพอไปถึงเนี่ยมันจะมีเขตตรงที่เป็นเวิร์งให้เราเข้าไปจอดรถได้นะคะซึ่งตรงนั้นก็มีคนจอดรถอยู่บ้างแล้วนะคะก็มีความหวังว่าจะได้เจอตัวมูสค่ะทุกคนแล้วสุดท้ายก็มีโอกาสได้เจอตัวมาม่ามูสแล้วก็ตัวเบบี้มูสด้วยค่ะก็ยืนอยู่ตรงนั้นแบบนานมากนะคะเราจะเห็นว่ากวางมูสนะคะจะมีความแตกต่างจากกวางทั่วไปก็คือเขาจะมีสีน้ำตาลที่เข้มกว่านะคะแล้วก็ตัวปากของมูสเนี่ยมันก็จะเป็นงุ้มๆลงมานะคะซึ่งไม่เหมือนกับกวางทั่วไปแน่นอนเขาว่ากันว่ามูสเนี่ยจะอยู่ในที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มากค่ะอาหารของมูสนะคะจะต้องมาจากเขตที่มีความอุดมสมบูรณ์ค่ะเพราะฉะนั้นการที่เราเจอมูสในเขตนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติมากๆค่ะนอกจากตัวมูสแล้วเนี่ยเราก็ยังมองเห็นบ้านของบีเวอร์ด้วยค่ะซึ่งที่เราเห็นก็คือเป็นการใช้ไม้เนี่ยมาสร้างรังนะคะแล้วก็ตรงรังของบีเวอร์เนี่ยนะคะอยู่ติดกับแม่น้ำเลยก็คือเราก็ยังมีคำถามอยู่ว่าทำไมบีเวอร์สร้างรังที่ทำให้สัตว์อื่นเนี่ยมองเห็นได้อย่างชัดเจนเลยแล้วก็รอดจากสัตว์อื่นๆในป่าได้ยังไงนะคะก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆค่ะจบทริปแกรนด์ทีทันด้วยความสวยงามแบบ Twilight Color หรือว่า Pink Sky นะคะซึ่งเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ตกแล้วก็ทำให้ท้องฟ้ามีสีชมพูค่ะก็เป็นทริปที่ประทับใจมากๆนะคะในคลิปหน้าเนี่ยเราจะพาเพื่อนๆไปดูกับเมืองที่รวยที่สุดในประเทศอเมริกาหรือว่าแจ็คสันโฮลนะคะแล้วก็จะพาเพื่อนๆไปดูตัวทีทันวิลเลจซึ่งเป็นสกีรีสอร์ทอยู่ติดกับตัวแกรนด์ทีทันด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่ที่เอพิโซดหน้านะคะบ๊ายบาย